มาพบกับขนมปาร์ตี้ฮาโลวีนนะคะ ก็จะมีขนมที่เรารู้จักกันมาทำให้ไม่ธรรมดากันนะคะ มีคอนเน่มัชเมลโล่แล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลตลูกเล็กๆนะคะเอาไว้แต่งหน้า แล้วก็น้ำแดงค่ะใช้นิดเดียวเอง มาดูวิธีการทำกันนะคะรับรองว่าง่ายและสนุกแน่นอนค่ะ เราจะมาดูวิธีการประกอบกันนะคะ ก็จะใช้ไม้จิ้มฟันเสียบเข้าไปนะคะ ให้เขาทะลุขึ้นมานิดนึงแล้วก็ใส่หมวกให้เขานี่นะคะใส่เข้าไปก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเราก็ทำให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการแต่งหน้ากันนะคะ เมื่อเราเสียบเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาแต่งหน้ากันก็จะใช้ช็อกโกแลตลูกเล็กเนี่ยนะคะจิ้มลงไปกดไปนะคะกดเข้าไปทำเป็นลูกตาเล็กๆของเขาเสร็จแล้วมาเพิ่มสีสันด้วยการใช้น้ำแดงหยอดลงไปนะคะตรงบริเวณที่เราใส่ช็อกโกแลตเมื่อกี้นะคะน้ำแดงหยอดลงไปเลยเดี๋ยวน้ำแดงเขาก็จะซึมไปเองนะคะก็จะเป็นผีที่ตาแดงน่ากลัวเชียวก็จะทำเป็นปากเขาด้วยนะคะแต่งเป็นปากที่มีเลือดไหลเป็นทางไปหน่อยนึงเพียงเท่านี้เราก็จะได้ขนมปาร์ตี้ฮาโลวีนแล้วนะคะเดี๋ยวมาแต่งให้ครบทุกอันนะคะแล้วก็มาดูกันว่าจะจัดแบบไหนกันนะคะเสียบตาเข้าไปค่อยๆทำนะจ๊ะใจเย็นๆอันนี้ยุยนิดนึงเราก็จะค่อยๆเสียบเข้าไปนะคะบางคนถามว่าอร่อยไหมเนี่ยก็อร่อยนะกินแล้วใช้ได้เลยทีเดียวรสชาติแปลกๆเหมาะกับฮาโลวีนด้วยนะคะนี่ก็มาแต่งหยอดเข้าไปที่ดวงตาเขาแล้วก็เราจะปล่อยให้เขาซึมนิดนึงนะคะไปที่ปากนะทีนี้เราก็ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะก็จะเริ่มงานปาร์ตี้กันได้เลยนะคะขอบคุณแม่ไอสำหรับคำท้าในการทำขนมสำหรับฮาโลวีนนี้นะคะใครที่ได้รับคำท้าก็อย่าลืมลงคลิปนะคะแล้วก็เด็กๆสามารถทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะของทุกอย่างหาได้ในเซเว่นเลยนะคะที่เซเว่นมีทุกอย่างเลยแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ